มาเร็วไหมเวลามาปุ๊บเลยเหรอมาแล้วเนี่ยตกแล้วเด็กเหรออุ้ยตายเลยไปเลยโอ้ยเด็ดลอยไปลงหูลากกันเฮ้ยไปทีเดียว2 คันเอาเดี๋ยวไปเอาเรือนู่นประมาณโลแอมดูข้างหลังเลยฝนแค่2 ลูกเลยลูกซ้ายขวาเลยนะเอาเก็บผ้าเก็บผ้านั่นน่ะผ้าเช็ดตัวกางเกงเข้าไปไว้ในนั่นมาแล้วให้ไอ้ผ้าเสื้อกันฝนฟ้าอยู่ไหนอ่ะขอเสื้อกันฝนหน่อยอยู่ในถังวะอยู่ในลมก็มีนะพี่ชัยอยู่ตรงในโลกในไม่ครับเดี๋ยวผมใส่ตัวไปหลบอยู่ในนั้นดีกว่าในเต็นท์ตรงไหนก็ได้งานเนี่ยอันเดียว
ใช่ใช่ใช่ โซ่ไปไว้จะลงดีกว่า ได้แป๊บนึงเดี๋ยวจะมายังไม่รู้เดี๋ยวครับเก็บตรงนี้ เดี๋ยวของผมมันเอาไม่อยู่ โอเค ทางนู้นเขาเอาอยู่ ไม่ถึงพี่ใส่กล่องเลย ตรงที่จะลงอ่ะ ปลอดภัยกว่าเนาะ ของผมก็ทำเป็นไม่อยู่กำลังหาวิธีการ
ว่าก็ปลูกแล้วเราก็ต้องวิ่งมาดูของเราขึ้นมาดูหันไปทีอ้าวของแกปิวไปหมดแล้ว แค่เดินมาถึงเท่านั้นเอง